ปัญหาของพระอานนท์เถระพระไตรปิฎกอัตถกถาขุทกนิกายคาถาธรรมบทบุพภาวรรคที่สี่พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในกรุงสาวัตถีเมื่อทรงจะแก้ปัญหาของพระอานนท์เถระตัดพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าปุพคันโธปฏิวาตเมติเป็นต้นดังได้สดับมาพระเถระหลีกเล้นแล้วในเวลาเย็นคิดว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกลิ่นสูงสุดไว้สามอย่างคือกลิ่นเกิดจากรากกลิ่นเกิดจากแก่นกลิ่นเกิดจากดอกกลิ่นของคันธชาติเหล่านั้นฟุ้งไปได้ตามลมเท่านั้นไปทวนลมไม่ได้กลิ่นของคันธชาติใดฟุ้งไปได้แม้ทวนลมคันธชาตินั้นมีอยู่หรือหนอแลครั้งนั้นท่านได้มีความคิดนี้ว่าประโยชน์อะไรของเราด้วยปัญหาที่จะวินิจฉัยด้วยตนเองเราจักทูลถามพระศาสดานั่นแหละท่านเข้าไปเฝ้าพระศาสดาแล้วทูลถามเพราะเหตุนั้นพระธรรมสังฆาหากาจารย์จึงกล่าวไว้ว่าครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์ออกจากที่หลีกเล้นในเวลาเย็นเข้าไปเฝ้าโดยที่สาผ้าที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วได้กราบทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระเจ้าข้ากลิ่นของคันธชาติเหล่าใดฟุ้งไปตามลมอย่างเดียวฟุ้งไปทวนลมไม่ได้คันธชาติเหล่านี้มีสามอย่างคันธชาติสามอย่างเป็นไฉนพระเจ้าข้ากลิ่นของคันธชาติเหล่าใดฟุ้งไปตามลมอย่างเดียวฟุ้งไปทวนลมไม่ได้คันธชาติสามอย่างเหล่านี้แหละคือกลิ่นเกิดจากรากกลิ่นเกิดจากแก่นกลิ่นเกิดจากดอกพระเจ้าข้ากลิ่นของคันธชาติใดฟุ้งไปตามลมก็ได้กลิ่นของคันธชาติใดฟุ้งไปทวนลมก็ได้กลิ่นของคันธชาติใดฟุ้งไปตามลมและทวนลมก็ได้คันธชาตินั้นบางอย่างมีอยู่หรือหนอแลครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงเฉลยปัญหาแก่ท่านจึงตรัสว่าดูก่อนอานนท์กลิ่นของคันธชาติใดฟุ้งไปตามลมก็ได้กลิ่นของคันธชาติใดฟุ้งไปทวนลมก็ได้กลิ่นของคันธชาติใดฟุ้งไปตามลมและทวนลมก็ได้คันธชาตินั้นมีอยู่พระอานนท์ทูลว่าพระเจ้าข้าก็กลิ่นของคันธชาติใดฟุ้งไปตามลมก็ได้กลิ่นของคันธชาติใดฟุ้งไปทวนลมก็ได้กลิ่นของคันธชาติใดฟุ้งไปตามลมและทวนลมก็ได้คันธชาตินั้นเป็นไฉนพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนอานนท์หญิงก็ตามชายก็ตามในบ้านหรือในนิคมใดในโลกนี้เป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งเป็นผู้ถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งเป็นผู้ถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นผู้งดเว้นจากการกระทำสัตว์มีชีวิตให้ตกลงเป็นผู้งดเว้นจากการถือเอาสิ่งของ
ที่เขาไม่ได้ให้ เป็นผู้งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม เป็นผู้งดเว้นจากการกล่าวเท็จ เป็นผู้งดเว้นจากฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทคือการดื่มน้ำเมาได้แก่สุราและเมลัย เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมมีใจมีความตณีเป็นมลทินไปปราศจากแล้ว มีเครื่องบริจาคอันสละแล้ว มีฝ่ามืออันล้างแล้ว ยินดีในการสละควรแก่การขอ ยินดีในการจำแนกทานย่อมอยู่ครอบครองเรือน สมณะและพราหมณ์ในทิศทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญเกียรติคุณของหญิงและชายนั้นว่าหญิงหรือชายในนิคมชื่อโนนเป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งเป็นผู้ถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งเป็นผู้ถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งยินดีในการจำแนกทานแม้เทวดาทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญเกียรติคุณของหญิงและชายนั้นว่าหญิงหรือชายในบ้านหรือในนิคมชื่อโนนเป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งเป็นผู้ถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งเป็นผู้ถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งยินดีในการจำแนกทานดูก่อนอานนท์นี้แลเป็นคันธชาติมีกลิ่นฟุ้งไปตามลมก็ได้มีกลิ่นฟุ้งไปทวนลมก็ได้มีกลิ่นฟุ้งไปตามลมและทวนลมก็ได้ดังนี้แล้วได้ทรงภาสิทธิ์พระคาถาเหล่านี้ว่ากลิ่นดอกไม้ฟุ้งไปทวนลมไม่ได้กลิ่นจันทร์หรือกลิ่นกฤษณาและกะหล่ำพักก็ฟุ้งไปไม่ได้แต่กลิ่นของสัตบุรุษฟุ้งไปทวนลมได้เพราะสัตบุรุษย่อมฟุ้งขจรไปตลอดทุกทิศกลิ่นจันทร์ก็ดีแม้กลิ่นกฤษณาก็ดีกลิ่นอุบลก็ดีกลิ่นดอกมะลิก็ดีกลิ่นศีลเป็นเยี่ยมกว่าคันธชาติทั้งหลายนั้น